ยสงสัยกันไหมว่าทำไมฉลามถึงมีฟันคมกริบตลอดเวลา เพราะฉลามเนี่ยฟันงอกใหม่ได้เรื่อยๆตลอดชีวิต ไม่เหมือนเราที่ฟันแท้ขึ้นแค่ครั้งเดียวพอหลุดก็จุบกัน ลองนึกภาพตามนะ ฉลามมีฟันหลายแถวซ้อนกันอยู่ข้างใน พอฟันหน้าสุดหลุดไป ฟันแถวหลังก็จะเลื่อนขึ้นมาแทนที่ บางชนิดเปลี่ยนฟันได้เป็นหมื่นซี่ตลอดชีวิตเลยนะ น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งคิดว่าฉลามฟันดีไปซะหมด เพราะฟันฉลามก็ไม่ได้แข็งแรงทนทานขนาดนั้น แถมยังอาจจะผุได้เหมือนฟันคนเรานี่แหละ เพียงแต่ว่าพอผุหรือหักเขาก็มีฟันใหม่ขึ้นมาแทนที่ได้ตลอดเวลาไงล่ะ แล้วถ้าเราเป็นแบบฉลามได้บ้างจะดีไหมนะ ลองคิดดูสิ